สวัสดีครับนี่คือรายการ Orchard Story เรื่องเล่าเขย่าวขวัญซีซั่น2เรากลับมาพบกันประจำทุกสัปดาห์อย่าลืมนะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามแต่สิ่งที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่ถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียววันนี้ Orchard Story ซีซั่น2นะครับขอนำเสนอเป็น EP ที่101ซักอบร้อนครั้งหนึ่งที่ผิดพลาดอาจจะทำให้ไม่มีโอกาสได้แก้ไขคิดก่อนที่จะทำอะไรลงไปจะได้ไม่ต้องมาเสียใจในสิ่งที่ทำเรื่องนั้นนะครับผมว่าจุดเริ่มต้นมันอาจจะเกิดจากความที่เรียกว่าคิดอะไรง่ายๆหรือว่าความโชคร้ายกันแน่อันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่แปลกเรื่องราวมันออกมาจากหญิงคนหนึ่งที่ใช้เงินก้อนสุดท้ายในชีวิตลงทุนดำเนินกิจการด้วยความตั้งใจที่ว่างานนี้นั่นแหละจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้สักทีหนึ่งแต่มันกลับเป็นว่ามันมีเรื่องราวที่มันสุดแปลกประหลาดเกิดขึ้นคืออันเนี้ยผมขอบอกเลยว่าในยุคนั้นยังไม่มีร้านซักอบรีดแบบ24ชั่วโมงที่บริการตัวเองแบบในสมัยเนี้ยแบบขับรถเข้าไปจอดแล้วก็เอาผ้าไปซักนั่งรอได้เลยจะมีก็แต่ร้านซักรีดที่ต้องเอาผ้าไปทิ้งไว้ที่ร้านแล้วค่อยมารับส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับก็เป็นแบบหยอดเหรียญที่อยู่ในหอพักบ้างหรือไม่ก็อาพาร์ตเมนต์ที่ผมว่าคนที่เคยอยู่หอหรือว่าอยู่แถวอาพาร์ตเมนต์ก็คงจะเคยเห็นกันแล้วผมมันเข้ามาเกี่ยวในเรื่องนี้ได้อย่างไรกันเหรอผมรู้สึกว่าวันนั้นตอนที่ได้ฟังเรื่องราวผมว่าผมถูกล่อลวงไปนะและคนที่ล่อลวงผมก็ไม่ใช่ใครเลยพี่รองของผมเองนั่นแหละคือในวันนั้นอาจารย์ให้ผมกับพี่นัทไปส่งที่บ้านของลูกสาวอาจารย์แถวจังหวัดราชบุรีคือลูกสาวคนเล็กของอาจารย์ย้ายตามสามีมาอยู่แถวนั้นแล้วก็ไม่ได้พาหลานมาหาแกนานและเห็นว่าอยู่ใกล้ๆก็เลยวานให้ผมกับพี่นัทช่วยไปส่งแกที่บ้านของลูกสาวหน่อยเอาง่ายๆตากับยายอยากมาหาหลานผมก็เลยไปส่งตามปกตินั่นแหละครับแล้วก็กะว่าอีก2วันจะมารับแต่ว่าระหว่างขากลับวันที่ไปส่งนั่นแหละอยู่ๆพี่รองก็โทรมาหาผมตอนแรกผมบอกนะว่ามันผิดสังเกตแล้วล่ะพอคุยกันไม่ได้สักครู่หนึ่งพี่รองก็บอกว่ารบกวนให้ผมช่วยแวะมารับหน่อยได้ไหมพี่เขาอยู่แค่นครปฐมเองมางานตั้งศาลของเยอะแยะไปหมดเลยพี่ใหญ่เขาให้รถที่บ้านมารับกลับไปก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้เช้ามืดเลยมีงานอันนี้ผมก็ไม่ได้สงสัยอะไรนะครับผมกับพี่นัทก็เลยอ้อมรถเล็กๆวนกลับไปรับพี่รองพอขึ้นมาบนรถปุ๊บพี่รองก็ได้เล่าเรื่องราวนี้ให้ผมฟังคือว่าตอนที่พี่รองกับพี่ใหญ่ทำพิธีเสร็จแล้วเรียบร้อยก็มานั่งกินข้าวกันอยู่แล้วก็มีสายโทรเข้ามาหาพี่รองเป็นคนที่เคยเชิญพี่รองกับพี่ใหญ่ไปทำพิธีตั้งเสาเอกแล้วก็ตั้งศาลที่อาพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งแต่ครั้งเนี้ยเขาเจาะจงโทรมาหาพี่รองเพื่อเชิญให้พี่รองรบกวนนิดนึงช่วยไปทำพิธีเปิดร้านเล็กๆคือเป็นร้านซักรีดที่อยู่ใต้อาพาร์ตเมนต์คืออาพาร์ตเมนต์เนี้ยอยู่แถวพระราม9นะครับเจ้าของร้านชื่อป้าเอ๋เป็นแม่ของน้องพันธุ์แฟนน้องเขาชื่อเต้ยผมเลยสงสัยว่าบอกกันหมดตระกูลแล้วหรือยังเนี่ยคือมันเริ่มต้นอย่างนี้ครับมันเริ่มต้นที่ว่าเต้ยทำงานเป็นคนขับรถของมูลนิธิแห่งหนึ่งส่วนน้องพันธุ์กับป้าเอ๋ขายอาหารตามสั่งอยู่แต่ว่าก็ต้องหยุดขายเพราะว่าที่ตรงนั้นเจ้าของที่เขาขายไปแล้วด้วยความโชคดีมันมีอพาร์ตเมนต์เปิดใหม่อยู่ในซอยฝั่งตรงข้ามพอดีเลยป้าเอ๋กับน้องพันธุ์ก็เลยเข้าไปขอเซ้งร้านในอพาร์ตเมนต์นั่นแหละเพื่อขายอาหารแต่ว่าเขาไม่ให้เขาอยากได้ร้านซักรีดป้าเอ๋กับน้องพันธุ์ก็เลยคิดว่าเปลี่ยนอาชีพเลยดีไหมเพราะขายอาหารตามสั่งมันเหนื่อยมากๆและร้านขายข้าวในซอยมันก็มีเยอะจะได้ไม่ต้องไปแย่งกับใครส่วนเต้ยก็ไปเสาะหาเครื่องซักผ้ามือสองราคาถูกๆได้และเจ้าของอาพาร์ตเมนต์ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพี่รองก็คิดได้ว่าน่าจะทำพิธีเปิดเล็กๆนะให้ร้านนี้เพื่อเอาเลิกเอาชัยซึ่งร้านของป้าเอ๋มีทั้งซักผ้าแบบหยอดเหรียญและก็แบบตู้ซักขนาดใหญ่ฟังดูแล้วมันก็ดูดีนะไม่น่า
จะมีอะไรธุรกิจน่าจะรุ่งเรืองแต่พวกเขาลืมไปว่านี่มันเป็นอพาร์ตเมนต์ที่เปิดใหม่ยังไม่มีคนเข้ามาพักอยู่มากนักเต้ยก็เลยคิดว่าไปรับเอาเสื้อผ้าชุดทำงานภาคสนามของมูลนิธิมาซักรีดดีกว่าเพื่อได้เป็นการช่วยเหลือกิจการที่เพิ่งเปิดใหม่ให้รอดชีวิตไปได้ในช่วงแรกที่มันเปิดร้านหลังจากนั้นกิจการก็ดีขึ้นเพราะว่ามีคนมาพักอาศัยในอพาร์ตเมนต์นั้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วความหลอนมันก็เริ่มจากจุดตรงนี้คือว่าลูกค้ามันค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่ไม่ทราบสาเหตุไอ้ว่าป้าเอกับน้องพันธ์ทำไม่ดีก็ไม่ใช่เพราะลูกค้าที่แบบว่าเจ้าประจำที่ทำเป็นรายเดือนไม่มีปัญหาอะไรก็ยังคงใช้บริการอย่างต่อเนื่องแต่ว่าลูกค้าที่ไม่หยอดเหรียญที่มีเขาเรียกลูกค้าขาจรที่ผ่านไปผ่านมานั่นแหละมันเริ่มหายไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งแทบจะไม่มีลูกค้ามาเลยผ่านไปได้ 2-3 วันข่าวลือบางอย่างก็แพร่สะพัดมาถึงหูคือว่าคนที่มาพักที่อพาร์ตเมนต์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกนักศึกษาบ้างคนทำงานบ้างกลุ่มลูกค้าแบบเนี้ยก็จะมาซักผ้าแบบหยอดเหรียญในช่วงค่ำๆซึ่งก็เป็นเรื่องปกติแต่ที่มันไม่ปกติก็คือว่ามีนักศึกษาหญิง2คนเดินมาเอาผ้าที่ซักไว้แต่ว่าทั้ง2คนเดินอยู่ในระยะที่ใกล้จะถึงเครื่องซักผ้าที่เครื่องซักผ้านั้นเป็นแบบฝาบนซึ่งมันเรียงกันอยู่หน้าร้านซักรีดเลย 4-5 เครื่องและมันตั้งวางอยู่ริมระเบียงทางเดินซึ่งในตอนนั้นมันก็ดึกแล้วและหนึ่งในนั้นก็สังเกตเห็นว่าฝาของเครื่องซักผ้าด้านบนมันเปิดขึ้นมาเล็กน้อยและที่เห็นคือมันเห็นว่ามันเพเยอขึ้นมาเพราะว่ามันมีมือที่ไม่ใช่มือคนแน่ๆเพราะว่ามันดูบวมๆเขียวๆเหมือนกับว่ามันเน่าแล้วล่ะโผล่ขึ้นมาดันฝาบนของเครื่องซักผ้าให้เปิดขึ้นแล้วมันก็กระดุกกระดิกได้ด้วยนะเมื่อเพื่อนเห็นว่าเพื่อนอีกคนกำลังช็อกแล้วก็ผงะตาค้างมองอะไรเธอก็เลยมองตามภายใน 0.5 วินาทีนักศึกษาหญิงทั้ง2คนก็วิ่งพรวดเดี่ยวกลับไปที่ห้องของเธอและพร้อมจะย้ายออกในวินาทีนั้นเลยเหมือนกันลายต่อมาเป็น3เพื่อนซีมาจาก3คณะนิเทศวิศวะแล้วก็แพทย์มาอาศัยอยู่ที่เดียวกันและก็ชอบเอาผ้าลงมาซักพร้อมๆกันแต่แล้วเครื่องซักผ้าของนักศึกษาแพทย์ก็หยุดทำงานทั้งที่มันยังทำงานไม่เสร็จแล้วนักศึกษาแพทย์คนนั้นก็เดินไปดูคือตอนแรกคิดว่ามันเสร็จแล้วแต่ว่าไฟทุกอย่างมันยังขึ้นอยู่แสดงว่ามันยังไม่เสร็จแต่ว่ามันหยุดทำงานไปเฉยๆเขาก็เลยเปิดฝาขึ้นดูแล้วเขาก็ได้เห็นว่ามันมีศพทารกที่ขนาดเกือบจะโตเต็มวัยแล้วล่ะสภาพมันบวมน้ำสายลกยังคงติดอยู่กับร่างลอยขึ้นมาด้านบนของถังซักแต่ว่ามันดูแล้วก็เป็นเรื่องปกตินะครับของนักศึกษาแพทย์ปี 4ที่เคยเห็นศพมานับไม่ถ้วนร่างอาจารย์ใหญ่ก็เคยสัมผัสมาแล้วมันก็เลยทำให้เขายืนดูแล้วก็วินิจฉัยอาการมันก็เลยทำให้เพื่อนคณะวิศวะสงสัยเลยว่ากำลังดูอะไรหรือว่ามันมีความผิดปกติทางด้านวิศวกรรมที่เขาพอจะช่วยเหลือได้เขาก็ได้เดินไปหาเพื่อนหมอและก็ได้เห็นสิ่งเดียวกับที่เพื่อนหมอของเขาเห็นและกำลังจ้องมองมันอยู่นั่นก็เลยสร้างความสงสัยให้กับนักข่าววัยรุ่นใหม่ที่นั่งอยู่ใกล้ๆเห็น2คนกำลังยืนดูอะไรบางอย่างในเครื่องซักผ้าอยู่พอเขาเดินตามไปร่วมวงแต่พอเข้าไปใกล้ๆเขากลับได้ยิน2ผู้เชี่ยวชาญใน2สาขาคุยกันว่าผมว่าถ้าดูจากร่างที่เห็นแล้วเนี่ยมันผิดหลักอะโตโนมีนะผมก็เห็นเช่นเดียวกันกับคุณมันแหกทั้งกฎฟิสิกส์ผิดทั้งหลักชีวะมันเป็นไปได้ยังไงกันครับแต่พอเรื่องที่ได้คุยกันมันเข้าหูเพื่อนคนที่3เขาก็เลยแหวกเข้าไปดูบ้างแล้วศพเด็กทารกมันก็ลืมตาขึ้นมาทันทีซึ่งสำหรับนักข่าวชาวนิเทศแล้วมันทำให้เขาตกใจแบบสุดขีดเลยแล้วก็พูดขึ้นมาว่าพวกมึงยืนดูเหี้ยอะไรกันครับนี่มันผีนะครับจะผิดหลักเหี้ยอะไรกันก็ไม่ต้องคิดกันแล้วนี่มันผีชัดๆแล้วนักวิชาการทั้งสองก็พูดขึ้นมาพร้อมกันว่าผีเหรอนั่นมันเป็นไปไม่ได้งั้นก็เชิญมึงทั้ง2คนวินิจฉัยกันไปแล้วกันกูไปแล้วเขาก็วิ่งโกยหนีไปเลยซึ่งตอนนั้นร่างของเด็กทารกที่ผิดหลักอะโตโนมีและผิดหลักฟิสิกส์ทั้งปวงซึ่งมือของเขามันใหญ่และเล็บที่มันแหลมคมกำลังใช้มือทั้ง2ข้างเกาะอยู่ที่ขอบฝาถังเครื่องซักผ้าและกำลังจะยกตัวขึ้นมาจากถังซักนั่นแหละครับซึ่งมันทำให้ทั้ง2คนตระหนักได้ว่ามันผิดทั้งหลักอะโตโนมีผิดทั้งหลักฟิสิกส์แล้วก็ชีวะโดยสิ้นเชิง
ซึ่งมันทำให้เขาทั้งสองถึงกับจ้องตาค้างก่อนที่จะวิ่งตามนักข่าวรุ่นใหม่ชาวนิเทศไปแบบลืมหลักวิชาการไปเลยและรายสุดท้ายแต่ไม่ใช่ท้ายสุดพี่คนนี้เขาเป็นบาร์เทนเดอร์ในร้านเหล้าแห่งหนึ่งซึ่งจะต้องกลับมาดึกๆอยู่เสมอแหละและก็เมามาด้วยทุกคืนในคืนนั้นพี่แท็กซี่เข้ามาส่งแสงไฟมันสาดเข้าไปคือตอนจังหวะเลี้ยวไฟมันส่องเข้ามาที่หน้าร้านพี่คนขับรถถึงกับหยุดเลยในทันทีที่เห็นว่ามีหญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนเครื่องซักผ้าผิวที่ขาวมันขาวมากๆขาวแบบซีดๆแต่ว่าไม่เห็นหน้าเพราะว่าผมที่ยาวมันยาวมากๆปิดหน้าปิดตาของเธอหมดเลยแล้วคนขับก็สตันอยู่3 วิก่อนที่จะหันมาบอกเขาว่าผมส่งพี่ตรงนี้ได้ไหมครับด้วยความเมาพี่เขาก็เลยไม่ได้สนใจหรือไม่ใส่ใจเลยก้าวลงจากรถแล้วก็ค่อยๆประคับประคองร่างตัวเองค่อยๆเดินเข้าไปแต่ด้วยความโชคร้ายของเขาวันนั้นมั้งเขาดันเหลือไปเห็นร่างของหญิงคนนั้นที่นั่งอยู่บนหลังเครื่องซักผ้าผมเผ้าปิดหน้าปิดตาไปหมดซึ่งตอนแรกพี่เขาคิดว่าเป็นน้องพันธุ์นั่งรอแฟนกลับบ้านพี่เขาก็เลยแวะคุยด้วยสักหน่อยตามภาษาคนรู้จักกันนั่นแหละแต่พอตอนที่พี่เขาเข้าไปคุยด้วยน้องเขาไม่คุยตอบโต้อะไรเลยได้ยินแต่เสียงร้องไห้เบาๆเท่านั้นเองด้วยความเมาพี่เขาก็เลยเข้าไปใกล้ๆหญิงคนนั้นแล้วบอกกับเธอว่าไม่เป็นไรนะพี่ยังอยู่ทั้งคนพี่จะคอยดูแลน้องเองแล้วก็มีเสียงตอบรับของหญิงสาวคนนั้นแต่ว่ามันมาจากด้านหลังว่าจริงๆนะพี่ถึงว่าพี่เขาจะเมาแต่ก็ยังมีสติหันไปดูที่ด้านหลังแต่ว่าก็ไม่มีใครนะแล้วความจริงมันก็ปรากฏขึ้นในตอนที่หญิงคนนั้นค่อยๆหันหน้ามาคือหน้าของหญิงคนนั้นมันอยู่ด้านหลังเอาแบบง่ายๆคือเธอนั่งอยู่บนเครื่องซักผ้าแต่ว่าเธอหมุนคอหันหน้าไปด้านหลังพอพี่เขามาคุยด้วยแล้วก็ให้ความหวังเล็กๆกับเธอก็เลยหมุนคอกลับมาคุยด้วยสภาพใบหน้าที่มันซีดแบบว่าไม่มีเลือดเลยแต่ว่ามีเลือดไหลออกมาจากดวงตาทั้งสองข้างมันเป็นเลือดสดๆที่ค่อยๆไหลออกมาเป็นทางแล้วเธอก็พูดย้ำว่าจริงๆนะพี่บาร์เทนเดอร์คนนั้นก็มองแบบสตันตาค้างก่อนที่จะช็อกแล้วก็หมดสติกองอยู่ตรงหน้าร้านป้าเอ๋นั่นแหละแล้วเรื่องนี้มันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ที่เจ้าของอาพาร์ตเมนต์ต้องรีบทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนที่คนจะย้ายออกจนหมดแต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นเพราะหลังจากนั้นเต้ยก็เลยต้องออกมารับงานนอกเพื่อหารายได้เพิ่มเหมือนเดิมคือการเอางานที่มูลนิธิมาทำแล้วมันก็มีเรื่องตามมาอีกเป็นเรื่องของป้าเอกับน้องพันธุ์คือในคืนนั้นป้าเอติดธุระตอนช่วงกลางวันก็เลยต้องมาทำผ้าตอนกลางคืนดึกๆนั่นแหละและในขณะที่ป้าเอกำลังรีดผ้าอยู่เครื่องซักผ้าเครื่องใหญ่เลยที่มันอยู่ในร้านเป็นถังนอนที่ใช้ซักผ้าของลูกค้ารายเดือนมันกำลังทำงานอยู่ป้าเอบอกว่าป้าไม่ได้ตาฝาดหรือคิดไปเองนะเพราะว่าในตอนแรกในขณะที่ผ้ากำลังหมุนอยู่ป้าเอเห็นอะไรแวบๆบางอย่างมันปั่นอยู่ปนกับเสื้อผ้าของลูกค้าป้าก็บอกว่าตอนแรกก็ไม่ได้สนใจอะไรนะแต่มันรู้สึกว่ามีคนจ้องอยู่และมันเหมือนกับว่าป้าเอไม่ได้อยู่คนเดียวแต่ความจริงแล้วป้าเออยู่คนเดียวเพราะน้องพันธุ์กับเต้ยคือลูกสาวกับลูกเขยไปธุระข้างนอกแล้วอยู่ป้าเอก็หันควับไปมองที่ตู้เท่านั้นแหละอันนี้เจอเลยแบบจังๆเต็มๆว่ามันมีหัวของซากศพคือป้าเอเขาเห็นแต่หัวเท่านั้นนะครับหัวที่ยังพอมีเศษเนื้อติดอยู่บ้างแต่ว่าลูกตามันทะลักออกมาก็คงเพราะแรงหมุนของเครื่องปั่นนั่นแหละป้าเอบอกเลยตอนนั้นช็อกมากๆแบบมือไม้สั่นแข้งขาอ่อนไปหมดคือจะเป็นลมซะให้ได้เลยใจสั่นแต่ก็ยังดีที่พอมีสติรีบออกมาจากร้านทิ้งทุกอย่างกันเลยแล้วก็ออกมานั่งมอไซค์ไปที่บ้านญาติทีเนี้ยภาระตกหนักมันมาอยู่ที่น้องพันธุ์กับเต้ยแหละเพราะว่าป้าเอ๋โทรไปบอก2 คนนั้นว่าเจออะไรมาตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ร้านซักรีดแล้วนะทั้ง2ก็เลยรีบกลับไปที่ร้านซักรีดทันทีคือตอนที่กลับไปที่ร้านมันปิดไฟแบบมืดสนิทเลยนะแต่ว่าไม่ได้ล็อกหรือว่าเก็บข้าวของอะไรตามที่ป้าเอ๋บอกเลยน้องพันธุ์ก็เลยเข้าไปเปิดไฟในร้านแต่แล้วก็เห็นว่าเครื่องซักผ้าที่เป็นเครื่องหลักที่ใช้ซักผ้าของลูกค้ารายเดือนที่มันอยู่ในร้านซึ่งมันเป็นเครื่องแบบฝาหน้า
ฝาถังด้านหน้ามันเปิดออกและเธอก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็เก็บข้าวของที่เกะกะเข้าที่เต้ยก็ตามมาที่หลังเพราะว่าต้องเอารถไปจอดอีกที่หนึ่งมันจอดในอพาร์ตเมนต์ไม่ได้พอเต้ยก้าวเข้ามาในร้านก็เจอเลยเขาได้เห็นแบบจังๆเต็มตาเลยว่ามันมีซากศพที่มีแต่เนื้อเศษเนื้อดีกว่าติดกับกระดูกค่อยๆคลานออกมาจากถังซักที่เป็นถังซักแบบฝาหน้ามันเปิดออกสภาพที่คลานออกมามันเป็นซากศพที่มีเนื้อเน่าติดอยู่ตามล่างและก็มีทั้งน้ำเลือดน้ำหนองหยดลงมาถึงพื้นด้วยมันเหนียวฉ่ำเยิ้มแบบไปทั้งล่างเลยและที่สำคัญคือลูกตาของมันห้อยลงมาแบบตามแรงโน้มถ่วงเพราะว่าศพนั้นมันค่อยๆคลานออกมาจากเครื่องซักผ้าเต้ยถึงกับช็อกแบบตัวเกรงเหงื่อแต่คือทำอะไรไม่ถูกถึงแม้ว่าเขาจะทำงานที่มูลนิธินะครับเจอกับศพคนตายมาแล้วแบบนับไม่ถ้วนพันก็บอกว่าเธอก็เห็นเต้ยยืนช็อกอยู่ที่หน้าประตูเธอบอกเลยเธอรู้เลยว่ามันต้องใช่แน่ๆเจอแล้วแน่ๆแต่เธอไม่หันไปดูและเธอก็ถามเต้ยด้วยน้ำเสียงอันสั่นเครือที่ว่าใช่ไหมเต้ยไม่ได้ตอบอะไรเพราะว่ากำลังรวบรวมสติอันน้อยนิดเท่าที่เขากำลังมีอยู่ตอนนั้นคว้าแขนของน้องพันธุ์แฟนสาวสุดที่รักแล้วก็กระชากออกมาจากร้านเลยแล้วไฟก็ดับลงในวินาทีเดียวกันเลยซึ่งตอนนั้นทั้งคู่วิ่งขึ้นรถแล้วขับออกไปอย่างไวเลยทีนี้เราก็กลับมาที่พี่รองคือพี่รองคิดยังไงคิดว่าเคสในระดับเนี้ยมันเป็นระดับโคม่าแล้วนะแล้วคนอย่างผมมันจะไปช่วยอะไรได้แล้วพี่รองก็บอกกับผมว่าที่เล่าให้ฟังก็เพราะอยากจะให้ผมไปช่วยดูหน่อยสิว่ามันจริงหรือเปล่าแล้วค่อยมาหาทางแก้ไขกันไปดูเฉยๆถ้าดูเสร็จแล้วจะพาไปเลี้ยงสุกี้เป็นสุกี้แบบโบราณก็ว่าได้เป็นเจ้าเก่าแก่เจ้าหนึ่งในร้านสุกี้ของกรุงเทพกันเลยคงความอร่อยดั้งเดิมมากว่า53 ปีแล้วด้วยน้ำจิ้มสูตรเต้าหู้ยี้และที่เด็ดกว่านั้นคือเขาทำเต้าเจี้ยวบดปรุงรสสูตรเฉพาะกับไข่แดงก่อนที่จะคลุกเคล้ากับเนื้อสัตว์หมักให้มันนุ่มการคลุกเคล้าเนื้อหมูเนื้อวัวที่หมักนุ่มด้วยแป้งแล้วก็น้ำมันงาให้เข้ากับเต้าเจี้ยวที่ปรุงรสและไข่ไก่สดๆก่อนรับประทานใช้ตะเกียบค่อยๆเกลี่ยลงในหม้อน้ำซุปที่มันกำลังเดือดพล่านตามด้วยเครื่องเคียงต่างๆแนะนำนะเกี๊ยวป่าไต้หวันแล้วก็ตามด้วยลูกชิ้นหมึกจากนั้นก็หยอดลูกชิ้นกุ้งเห็ดหอมที่ทางร้านทำเองพอเลยครับพี่นี่ผมไม่ใช่อาจารย์นะที่จะเอาของกินมาล่อผมไม่ได้เห็นแกกินนะครับพี่นี่มันเป็นเรื่องตายกันเลยนะแต่ว่าสัญญาแล้วนะห้ามเปลี่ยนใจด้วยล่ะผมช่วยด้วยจิตใจบริสุทธิ์จริงๆและอีก2 วันต่อมาเราก็เดินทางมาพบกับป้าเอ๋น้องพันธุ์แล้วก็เต้ยที่อพาร์ตเมนต์แห่งนั้นนั่นแหละครับพร้อมกับเจ้าของอีกคนหนึ่งด้วยการมาของผมเนี่ยผมมาพร้อมกับคำถามที่เต็มหัวไปหมดเลยคือว่าอยากจะได้คำตอบที่มาที่ไปที่มันชัดเจนว่ามันเป็นเพราะอะไรมันไม่เมคเซนส์สักเท่าไหร่เลยในเรื่องที่ว่าผีมันมาได้ยังไงมันมาจากไหนแล้วทำไมต้องมาอยู่ในเครื่องซักผ้ากันด้วยคือที่ผมสงสัยก็เพราะว่าผีมันมากับเครื่องคือมันมีในเครื่องอยู่แล้วหรือว่ามันมาตอนหลังซึ่งผมต้องหาคำตอบเรื่องนี้ให้ได้ก่อนที่จะทำอะไรลงไปคือผมกับพี่รองได้นั่งพูดคุยกับป้าเอ๋แล้วก็ลูกสาวเขาอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงกว่าเราก็ยังไม่ได้คำตอบอะไรเลยที่มันชัดเจนคือในตอนนี้เรามันมืด8 ด้านแล้วอยู่ๆเตยพูดที่ยืนนิ่งและเงียบอยู่นานก็เหมือนกับว่าตัดสินใจจะพูดอะไรบางอย่างซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไขความลับทั้งหมดเลยเตยเล่าด้วยสายตาที่สำนึกผิดว่าเขาคิดว่ามันไม่ได้มาจากเครื่องซักผ้าแน่นอนมันน่าจะมาจากชุดเครื่องแบบภาคสนามของมูลนิธิที่เขารับเหมาเอามาซักนั่นแหละเพราะว่าเครื่องแบบภาคสนามเหล่านั้นมันต้องเปรอะกับสิ่งที่เราเรียกว่าน้ำเลือดน้ำหนองของศพที่เราไปเก็บมีทั้งร่างที่แหลกเหลวไปทั่วหรือว่าอยู่ในระยะเวลาที่เน่าเปื่อยในสาเหตุต่างๆและก็อาจจะเป็นละอองเล็กๆที่มันกระเซ็นหรือว่ากระเด็นมาโดยไม่ได้ตั้งใจโดยที่เจ้าตัวไม่รู้อันนี้ก็ผมบอกแล้วว่าอันนี้ผมพอจะเข้าใจนะว่ามันอาจจะมีดวงวิญญาณติดตามมาก็ได้แต่สิ่งที่ไม่น่าตกใจก็คือว่าเต้ยเขาบอกว่าที่เขามั่นใจว่ามันมาจากสิ่งที่เขาเอามาซักก็เพราะว่าเขาเห็นไอ้เจ้าผีตัวที่มันออกมาจากเครื่องซักผ้าถังใหญ่ที่มันอยู่ในร้านนั่นแหละ
เพราะเครื่องแบบภาคสนามที่เต้ยรับเหมาเอามาซักเขาใช้เครื่องซักผ้าแบบหยอดเหรียญที่มันอยู่หน้าร้านแต่ว่าเครื่องที่อยู่ในร้านเขาเอามาซักผ้าจากงานล้างป่าช้าเมื่อไม่นานมานี้เองพอผมได้ยินผมถึงก็ตกใจเลยว่าเขาคิดได้ยังไงถึงได้เอาผ้าพวกนี้มาซักที่ร้านแล้วเต้ยก็บอกว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนที่มูลนิธิไปงานล้างป่าช้าคือไปช่วยนะครับในเรื่องต่างๆแล้วผ้าที่เขาเอามาก็คือมันเป็นผ้าดิบไปใช้ห่อศพห่อเศษกระดูกชิ้นส่วนของศพที่มันยังคงหลงเหลือชิ้นส่วนบางส่วนอยู่คือขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเขาใช้ผ้า1 ผืนต่อศพเพียง1 ศพเขาจะไม่เอามาปนกันนะครับผ้าดิบมันก็เลยเยอะมากแต่ยังไงมันก็ยังคงเพียงพอที่จะห่อศพแต่ละศพอยู่แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าใครที่เป็นคนทำให้ผ้าผืนที่พับไว้มันยังไม่ได้ใช้เลยนะมันเลอะเป็นรอยต่างๆมันออกเป็นรอยด่างๆจุดเล็กๆเต็มไปหมดเลยซึ่งตอนนั้นเต้ยที่เป็นคนเก็บผ้าดิบเขานับได้กว่า50 ผืนซึ่งด้วยความไม่รู้เขาก็เลยคิดว่าเลอะแค่นี้จะทิ้งก็เสียดายเอาไปซักและนำกลับมาใช้ใหม่ดีกว่าประหยัดทั้งงบแล้วก็ผ้าก็เลยใช้ประโยชน์ตามจุดประสงค์ของคนที่บริจาคมาด้วยในความคิดผมตอนนั้นนะผมนึกถึงคำที่มีคนเคยบอกผมมาว่าความไม่รู้บวกกับความไม่รู้และไม่ถามบวกกับความหวังดีมันเท่ากับหายนะเพราะความไม่รู้เท่ากับทำอะไรแบบไร้วิธีแล้วมันจะสำเร็จได้อย่างไรบวกกับไม่รู้แล้วก็ไม่ถามนี่มันคือการเอาแต่ใจตัวเองว่าตัวฉันทำได้แบบนี้ไม่ต้องให้ใครช่วยบวกกับความหวังดีมันจะกลายเป็นความหวังดีที่ประสงค์ร้ายแล้วมันก็จะไม่เป็นหายนะได้ยังไงถ้าถามผมจะบอกเลยว่าตอนที่กลับบ้านแล้วถ้าผมใส่เสื้อที่ผ่านพิธีกรรมอะไรพวกนี้มาผมจะแยกผ้าพวกนี้เอาไว้ก่อนผมจะเอาน้ำมนต์ของอาจารย์ลาดลงเสื้อผ้าเหล่านั้นก่อนแล้วก็ถ้าจุดธูปไหว้พระและขอเข้ามากับผู้วายชนที่เราเข้าไปช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นทางมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมที่อาจล่วงเกินไปกับศพนะครับตัวที่เราไม่ได้ตั้งใจก่อนที่จะซักผ้าเหล่านั้นได้มันก็จะยิ่งดีแต่สำหรับเคสเนี้ยมันคงใช้วิธีอย่างที่ผมบอกมันไม่ได้แล้วมันไม่ทันแล้วแต่ว่าเราก็คงต้องกลับไปเตรียมของกันก่อนนะครับแล้วพี่รองก็ถามผมว่ามันต้องใช้อะไรบ้างล่ะแล้วผมก็บอกกับพี่รองว่าสิ่งที่ผมต้องการนั้นมันคืออะไรอย่างแรกบายสีเทพพี่รองตอบอย่างไวเลยว่ามีบายสีปากชามมีธูปมีเทียนขาวขนาด1 บาทมีสายสิญจน์5 ม้วนมีน้ำมนต์ขวดใหญ่3 ขวดมีอาจารย์ไม่มีบอกจะบ้าเหรอเอาที่มันเป็นของสิเรื่องแค่นี้ไม่ต้องถึงมืออาจารย์หรอกแต่ว่ามันก็สุดมือเอื้อมผมเหมือนกันนะครับอาจารย์อยากให้เธอเชื่อมั่นในตัวเองว่าเธอทำได้แล้วก็เชื่อว่าเธอทำได้แต่อาจารย์เคยถามผมสักคำไหมว่าผมทำได้หรือเปล่าแล้วนี่ถ้ามันพลาดขึ้นมาล่ะครับจะเกิดอะไรขึ้นมันจะบานปลายไปกันใหญ่มันจะเกินแก้นะครับพี่เชื่อมั่นในตัวเธอเชื่อมั่นในตัวเธอนะแต่ผมไม่เชื่อมั่นในตัวเองเลยสรุปแล้วจะทำหรือไม่ทำมันถือว่าเอาไว้อาทิตย์หน้าดีไหมเดี๋ยวพาอาจารย์กลับมาด้วยดีกว่าปลอดภัยอุ่นใจในการให้บริการดีกว่านะครับถ้าอย่างนั้นเดินไปดูที่ร้านซักรีดกันก่อนแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะทำพิธีหรือไม่โอเคอันเนี้ยก็ยังพอได้พอดูเสร็จแล้วเราไปกินสุกี้กันเลยใช่ไหมอันนี้ผมก็ไม่ได้เห็นแกกินนะครับก็พี่ก็ชวนผมมาดูแล้วพี่รองกับเจ้าของอพาร์ตเมนต์ก็นำผมไปที่ร้านซักรีดส่วนป้าเอกับลูกๆไม่กล้าแล้วครับได้แต่นั่งรออยู่ที่เดิมผมบอกเลยว่าตอนที่เดินไปคือมันใกล้จะถึงห้องแล้วล่ะที่ทำเป็นร้านซักรีดนั่นแหละอีก10 กว่าก้าวก็ถึงอยู่แล้วแต่อยู่ๆมันก็มีภาพเข้ามาในหัวผมซึ่งภาพแรกมันเป็นภาพของศพคนจำนวนมากที่ตายด้วยอุบัติเหตุล้วนๆไม่ปนอย่างอื่นกันเลยและทุกศพอยู่ในสภาพที่กระจัดกระจายกันเลยเต็มบริเวณหน้าร้านซักรีดกันเลยมีทั้งที่นอนอยู่กับพื้นในสภาพที่หัวสมองแบบไหลเยิ้มนองเต็มพื้นเลยบางศพสภาพที่ขาขาดทั้ง2 ข้างบางศพก็พาดอยู่กับเครื่องซักผ้าห้อยลำตัวออกมาแค่ครึ่งตัวและในภาพนอกจากจะมีศพที่เน่าไปแล้วศพที่สภาพปกติก็มานะครับคือมันนั่งอยู่ที่ริมระเบียงหน้าร้านยืนอยู่นิ่งๆก็มีภาพที่2มันก็ตามมาเว้นระยะห่างจากภาพแรกพอสมควรมันเป็นภาพภายในร้านซักรีดคือมันเป็นภาพของศพจำนวนมากมายเลยที่กำลังจะแย่งกันออกมาจากเครื่องซักผ้าแบบฝาหน้าเครื่องที่อยู่ในร้านซักรีดนั่นแหละแล้วภาพที่
เปลี่ยนชีวิตผมก็คือมันเป็นภาพที่ป้าเอ๋กำลังยืนรีดผ้าอยู่แล้วมันก็มีซากศพมาเกาะที่ตัวป้าเอ๋มันไม่ใช่มีแค่ตัวเดียวแค่นั้นมันยังมีอีก 3-4 ศพที่ทั้งมากอดเอวมาเกาะที่ขาทั้งสองข้างมากันในสภาพที่เป็นศพที่มันเน่าแล้วเพราะว่ามันฉ่ำเยิ้มหยำแยะแล้วก็เต็มไปด้วยน้ำเหลืองน้ำเลือดน้ำหนองเละไปทั้งล่างคือภาพนั่นแหละผมคิดว่ามันไม่ดีแล้วคือถ้าปล่อยไว้ป้าเออาจจะล้มป่วยได้ป่วยด้วยสาเหตุที่หาไม่พบและยิ่งป้าเขาอายุมากแล้วด้วยถ้าป่วยด้วยพวกผีเหล่านั้นเนี่ยผีที่มันสูบกินทั้งพลังชีวิตแล้วก็ทั้งกายหยาบแบบเนี้ยมันจะช่วยเหลืออะไรไม่ได้มันจะสายเกินแก้ผมก็เลยหันไปตกปากรับคำกับพี่รองว่าผมจะลองทำดูและในระหว่างที่พี่รองเตรียมของผมขอตัวมาโทรหาอาจารย์นิดนึงได้ไหมเพื่อความมั่นใจผมยังไม่ทันพูดอะไรออกไปอาจารย์ก็สอนผมมาเลยว่าไม่ต้องกลัวอะไรการที่เราเจอกับเรื่องแบบเนี้ยให้คิดซะว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะได้ใช้สิ่งที่เรามีมาให้มันเป็นประโยชน์ให้มันได้มีโอกาสได้สร้างกุศลได้ช่วยเหลือผู้คนอย่างที่ปู่ต้องการและที่สำคัญมันไม่ใช่คิดว่าเราต้องใช้พระเวทบทไหนหรือต้องทำอะไรถึงจะถูกต้องเพื่อที่จะให้พระเวทสำแดงฤทธิ์ออกมาอย่างเต็มที่อาจารย์บอกอย่างเดียวเลยว่าตอนที่ท่องบทไหว้ครูอัญเชิญเทพนั้นให้เรามีสมาธิกล่าวคำในบทพระเวทให้ถูกต้องชัดถ้อยชัดคำอย่าท่องผิดหรือว่าตกหล่นคำใดคำหนึ่งในระหว่างที่ท่องพระเวทในทุกบทไม่ว่าจะเป็นบทใดก็ตามให้พึงระลึกหรือตั้งจิตของเราให้มั่นว่าเราขอพรจากเทพนั้นๆเพื่อมาช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อนไม่ใช่ด้วยการลุกแกะอำนาจด้วยคิดว่าตนเองมีฤทธิ์หรือด้วยความร้อนรนกลัวอย่างไร้สติอันนี้ผมยอมรับเลยว่าผมเป็นจำไว้การกำหนดจิตระหว่างที่ท่องพระเวทนั้นมันเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าการท่องพระเวทที่มันมีพลังอานุภาพร้ายแรงถ้าทำได้ตามนั้นผลของพระเวทจะสำเร็จผลออกมาได้สำเร็จดังที่จิตกำหนดเอาไว้พอวางสายไปนั่นแหละมันทำให้ผมมั่นใจยังไงก็ไม่รู้ว่าครั้งเนี้ยผมจะต้องสามารถที่จะช่วยป้าเอ๋กับน้องๆเหล่านั้นได้แล้วหลังจากที่พี่ลองทำพิธีสวดอัญเชิญเทพแล้วก็ท่องพระเวทในบทต่างๆเรียบร้อยอยู่ๆวิธีการที่ผมจะแก้ไขมันก็มาเองมันมาจากการที่คือเมื่อก่อนนะครับผมขอเล่านิดนึงว่าเมื่อก่อนบ้านผมตอนที่ผมยังอยู่มัธยมอยู่ที่บ้านผมทำเป็นร้านซักรีดวิธีนี้อยู่ดีมันก็มาเลยแหละคือมันเริ่มต้นที่ผมเปิดช่องใส่ผงซักฟอกแล้วก็เอาผงซักฟอกใส่เข้าไปก่อนจากนั้นผมก็เอาผงกำยานที่ปลุกเสกแล้วใส่ตามลงไปจากนั้นก็กดเปิดสวิตช์เครื่องซักและพอน้ำถูกปล่อยเข้ามาในเครื่องซักผ้าผ่านช่องผงซักฟอกผมก็เอาน้ำมนต์ที่ใส่ขวดมานะครับเทตามลงไปแก้วหนึ่งไม่ใส่เยอะนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะไม่พอแล้วก็ปล่อยให้เครื่องมันทำงานไปแล้วก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันทุกเครื่องคือมันเริ่มจากเครื่องซักผ้าด้านนอกก่อนเลยคือน้องพันธ์บอกว่าดูมันสั่นแบบแปลกๆนะไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนแต่ว่าเรามาเห็นแบบชัดๆก็คือเครื่องซักผ้าแบบฝาหน้าที่เป็นเครื่องใหญ่ที่มาอยู่ในร้านนั่นแหละคือเราเปิดเครื่องแบบว่าซักถังเปล่าๆเหมือนกับว่าเป็นการล้างเครื่องซักผ้าธรรมดานั่นแหละแต่ว่าที่เราเห็นมันก็คือว่าน้ำมันเป็นสีดำแบบว่าดำสนิทเลยที่มันอยู่ในเครื่องซักผ้าแบบฝาหน้านั่นแหละแต่ว่าฟองมันไม่มีคือแบบว่ามันหมุนแบบมีอะไรอยู่ในถังซักผ้านั่นแหละที่มันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเราได้ยินเสียงไอ้เจ้าสิ่งนั้นมันกระทบกับถังซักดังขึ้นมาอย่างต่อเนื่องคือมันดังแบบเนี้ยเครื่องจนไม่รู้ว่าเครื่องไหนมันดังมากกว่ากันแน่แล้วเครื่องซักผ้าทั้งหมดก็หยุดทำงานแบบพร้อมๆกันเลยและมันไม่ได้หยุดอย่างเดียวเพราะว่ามันหยุดพร้อมกับไฟดับด้วยแล้วมันก็มีควันที่ค่อยๆลอยออกมาจากเครื่องซักผ้าเหล่านั้นแต่มันเป็นควันคือมันไม่ใช่ควันธรรมดานะกลิ่นของมันมันเหม็นแบบซากเน่าๆผมได้แต่คิดในใจว่าเอาแล้วผมทำอะไรลงไปเนี่ยคือ
คือถ้ามันออกมาแบบว่าเป็น10เป็นร้อยอ่ะแล้วผมจะทำยังไงกันล่ะยังไม่ทันที่ผมจะหาทางออกได้เลยปรากฏว่าป้าเอ๋ครับอยู่ๆป้าเอ๋ก็ผีเข้าซะงั้นอ่ะท่าทางที่เปลี่ยนไปสีหน้าบุคลิกสายตามันดูก้าวร้าวแบบไม่เป็นมิตรเลยแล้วอยู่ๆก็ลุกขึ้นมาเดินพรวดตรงเข้ามาที่ผมอ่ะโดยที่ผมอ่ะไม่รู้ตัวแต่ว่าโชคอย่างดีพี่ลองอ่ะเห็นว่าป้าเอ๋มีอาการเปลี่ยนไปไม่รอช้าครับพี่ลองวิ่งเข้ามาแล้วก็คว้าที่กระหม่อมของป้าเอ๋ทันทีจากนั้นก็ไล่พระเวทป้าเอ๋ถึงกับอ่อนแรงลงไปนั่งคุกเข่าอยู่กับพื้นผมอ่ะสะดุ้งแล้วผมก็ตกใจมากเลยเมื่อได้เห็นนะคือมันมือสั่นใจสั่นไปหมดแล้วอ่ะและผมก็เห็นว่าพี่ลองเอาน้ำมนต์ขวดใหญ่อ่ะลาดที่ป้าเอ๋เลยตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดอันดับ2กับอันดับ3ก็ตามมาติดๆก็คือน้องพันธ์ครับน้องพันธ์กับน้องเต้ยแฟนของเธอก็มีอาการแบบเกร็งชักตาเหลือกมองบนมีอาการตัวสั่นๆเหมือนโดนผีเข้าเลยก็ผีเข้านั่นแหละแล้วผีมันจะเข้าใครอีกไหมเนี่ยพอดีกับว่าผมคิดได้ว่าน้ำมนต์มันจะพอไหมแต่อยู่ดีผมก็นึกขึ้นว่ามันมีน้ำมนต์ขวดใหญ่อีก3ขวดอยู่ที่ท้ายรถผมนี่นะไม่รอช้าเหมือนกันครับผมก็รีบวิ่งไปเอามาเลยก่อนที่ทุกอย่างมันจะหนักไปกว่านนี้และด้วยความโชคดีหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะว่าในถุงที่ผมใส่ขวดน้ำมนต์มันเป็นถุงผ้าแบบสมัยนั้นเขาเรียกว่าลดโลกร้อนแต่ในตอนนี้ผมว่าผมร้อนมากกว่านะคือมันมีกระปุกของสีพึ่งอาจารย์กระปุกเล็กๆไม่อยู่นั้นได้ยังไงก็ไม่รู้ผมคิดว่าผมคงจะเก็บของอาจารย์มาแล้วก็ลืมมันเอาไว้ในถุงผ้าที่ใส่ขวดน้ำมนต์นั่นแหละแล้วผมก็เอากลับมาและตอนที่ผมวิ่งเข้าไปในจุดเกิดเหตุเห็นพี่ลองกำลังเอาสายสิญจน์พันรอบหัวของเต้ยกับพันอยู่แต่ดูแล้วว่าทั้ง2คนอาการยังไม่ดีขึ้นและผมว่านะมันยิ่งแย่กว่าเดิมเพราะทั้ง2คนกำลังด่าพี่ลองอยู่ด้วยถ้อยคำที่มันหยาบคายซึ่งผมไม่สามารถจะออนแอร์ได้แต่สาระสำคัญคือให้พี่ลองหยุดการกระทำทั้งหมดแล้วออกไปจากที่นี่พวกมันจะไว้ชีวิตอะไรประมาณนี้แหละครับและในจังหวะนั้นผมรีบยกถุงผ้าขึ้นเหนือหัวเลยพร้อมกับตั้งใจเหมือนที่อาจารย์บอกเลยคือกำหนดจิตเมตตาเป็นที่มั่นคือมันก็ยากนะที่จะสงบจิตสงบใจเป็นที่มั่นแบบนั้นเพราะว่าเราได้เผชิญเหตุการณ์หลายๆอย่างและผมก็กำลังเดินอยู่ด้วยพร้อมกับไล่พระเวทเรียกกำลังของน้ำมนต์กับสีพึ่งที่อยู่ในมือนะครับจากนั้นผมก็เอาสีพึ่งออกมาก่อนเลยแล้วก็ป้ายที่หน้าผากของน้องพันธ์กับน้องเต้ยนั่นมันทำให้ทั้ง2คนสงบนิ่งเลิกนั่งตาค้างซึ่งตอนนั้นพี่ลองกำลังไล่พระเวทอยู่โดยที่ในมือถือปลายสายสิญจน์อยู่ในมือเลยพอผมป้ายเสร็จผมก็รีบเอาน้ำมนต์กรอกใส่ปากทั้งคู่เลยเพียงแค่ไม่กี่วินาที2คนก็ได้สติแบบได้สติขึ้นมาเขาทั้งคู่ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขาเองเขางงไปหมดและมันก็พร้อมๆกับที่ป้าเอ๋ลุกขึ้นมาอย่างแรกที่ป้าเอ๋มองคือมองหาลูกของเขาทั้ง2คนคือลูกเขยแล้วก็ลูกสาวว่าทั้ง2คนปลอดภัยเป็นอะไรหรือเปล่าแต่สำหรับผมมันยังไม่จบเพราะผมต้องรีบเอาน้ำมนต์ที่เหลือทั้งหมดไปเทใส่เครื่องซักผ้าทุกเครื่องฝาบนเทง่ายเพราะแค่เปิดฝาแล้วเทน้ำมนต์ลงไปได้เลยแต่ไม่ต้องมองลงไปข้างล่างนะว่าในถังซักมันมีทั้งกระดูกคนหรือว่าชิ้นเนื้อของคนที่มันปั่นอยู่ในนั้นส่วนเครื่องใหญ่ที่อยู่ในร้านเปิดช่องผงซักฟอกแล้วเทเลยหลังจากที่ผมเทน้ำมนต์ลงไปในเครื่องซักผ้าครบทุกเครื่องอย่างเรียบร้อยแล้วเพียงแค่นับ1 ถึง 10คือมัน10วินาทีจริงๆเครื่องซักผ้าทุกเครื่องก็หยุดปั่นพร้อมกันในวินาทีนั้นเลยแล้วระบบก็ถ่ายน้ำที่อยู่ในถังออกมาแต่ว่าน้ำในถังมันกลายเป็นน้ำใสๆและก็มีแต่กลิ่นหอมของกำยานที่มันฟุ้งขึ้นมาพร้อมๆกับกลิ่นน้ำอบไทยแล้วสิ่งสยองก็โผล่ตามออกมาอันนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าผมไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนเหมือนกันนะเพราะสิ่งนั้นมันคืองูคือผมไม่รู้ว่างูอะไรนะมันเลื้อยออกมาจากท่อระบายน้ำฝาท่อที่มันเป็นรูแบบหนีตายกันมาเลยมันแต่คือกันออกมาแบบว่าเยอะมากๆมันเลื้อยขึ้นมาจากฝาท่อตั้งแต่ลานที่จอดรถที่มันอยู่ในอพาร์ตเมนต์นะครับแล้วก็เลื่อยไปจนถึงหน้าถนนคือมันพยายามเลื้อยออกมาจากฝารูท่อทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กคือยัวเยี้ยเต็มไปหมดเลยพ่อค้าแม่ค้าริมทางวินมอไซค์ด้วยนะแล้วกับคนที่เดินผ่านไปผ่านมาโกลาหลกันไปหมดเลยแล้วผมก็หวังว่ามันคงจะจบลงด้วยดีนะระหว่างที่เรากำลังเดินสำรวจว่ามันจบแล้วหรือยังเพราะว่าในตอนนั้นผมไม่เห็นผีแม้แต่ตัวเดียวเลยและผมก็คิดว่าความชั่วร้ายและเสน่ห์จันไรคงจะออกไปแล้วคือดังที่คนโบราณเขาบอกไว้ว่างูเลื้อยออกจากที่ใดยิ่งตอนที่ทำพิธีกรรมด้วยแล้วนั่นแสดงว่าสิ่งไม่ดีเสน่ห์จันไรได้ออกไปแล้ว
แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามามันก็คือเสียงไซเรนของกทมแล้วก็พวกมูลที่ต่างๆเข้ามากันเต็มซอยมาทำไมนั่นแหละครับก็มาจับงูสิครับที่มันเลื้อยออกมาจากท่อนะสิครับไม่น่าถามเลย Orca Story Season 2 EP 101ซักอบหลอนหลังจากนั้นอีกสักประมาณสัก3 เดือนผมได้มีโอกาสกลับไปที่นั่นอีกเพราะว่าเจ้าของอาพาร์ตเมนต์นั้นเขาจะต่อเติมอาคารอีกด้านหลังก็เลยให้พี่รองช่วยทำพิธีตั้งเสาเอกให้หน่อยพี่รองเขาก็เลยชวนผมไปด้วยพอได้มาเห็นหน้าป้าเออีกครั้งหนึ่งคราวนี้เขาไม่ใช่ร้านซักรีดแล้วนะครับแต่ว่าเขามีร้านขายของแบบสะดวกซื้ออยู่ใต้ตึกนั้นด้วยกิจการของเขาไปได้ด้วยดีทั้งร้านซักรีดด้วยแล้วก็มีร้านขายของชำด้วยมันทำให้ผมนึกถึงวันนั้นขึ้นมาเลยผมบอกเลยว่าวันนั้นผมเหนื่อยมากๆแบบหมดทั้งแรงหมดทั้งกำลังแล้วอยู่ๆอาจารย์ก็โทรเข้ามาน้ำเสียงเต็มเปี่ยมด้วยความห่วงใยผมมากเลยพูดแทรกขึ้นมาก่อนที่ผมจะพูดอะไรนะครับเป็นยังไงบ้างลูกทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมเป็นไปได้ด้วยดีใช่ไหมผมบอกเลยว่าน้ำตาจะไหลแล้วอาจารย์ก็ถามถึงเรื่องสำคัญกับผมว่าจะไปกินสุกี้กันวันไหนล่ะบอกด้วยนะอยากกินอยู่พอดีเลยอาทิตย์หน้าได้ไหมพอดีอาทิตย์นี้ไม่ว่างฟังแล้วน้ำตาจะทะลักOrca Story สำหรับวันนี้สวัสดีครับ